วัย3 ขวบเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโตและเป็นวัยที่เริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พวกเขาต้องการได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและในปริมาณที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้ร่างกายพร้อมที่จะรับกับทุกกิจกรรมที่ใช้พลังงานอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูอุดมโปรตีนอย่างผัดไก่เคี้ยวเพลินมาฝากคุณแม่ๆกันค่ะตั้งน้ำมันให้พอร้อนใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะแล้วก็ผัดจนกว่าเนื้อไก่จะสุกแห้วต้มสุกใส่เห็ดหูหนูปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลทรายผัดให้เข้ากันค่ะแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะผัดอีกครั้งให้เข้ากันแล้วก็รอจนต้นหอมสลดลงค่ะเสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking ทาง Kids Kitchen Channel อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ